สวยมากเลยครับผมไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าข้างหน้าเป็นภูเขามีเมฆโอ้โหอย่างจับเย้ใกล้ถึงแล้ว40กว่าโลเท่านั้นตอนนี้6โมง18นาทีอากาศดีมากๆยังไม่ได้ใครเพราะลมมันแรงเงี้ยก็เลยฮะอ๋อแล้ว2 ห่อ2 ไม้2 ไม้ไม่ได้เดี๋ยวถ้าลุกวาวจะกินเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนะไม่ได้ไม่เอาอย่าเอาดิค่ะอย่าพูดไปใช้นะ
ว่าไงสบายดีป่ะเราอ่ะฮะ เราอยู่ที่อื่นมาเรียกมันชอบทำคนเด็กๆเนาะ อืม เรียกน้อยคงไม่สนใจ จะถึงแล้วเนี่ยอีก30กว่าโลเอง กิโลใช่ไหมไม่ใช่โลธรรมดากิโลเลยใช่ไหม อืม เนี่ยตอนเช้าเรานั่งรถได้สบายเลย แหนกลางคืนหลับปุ๋ยเลย ก็คือแค่สลบ ใกล้แล้วครับผมใกล้ถึงทางเลี้ยวเข้าไปในซอยแล้ว อีก2 โลเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าไปตามซอย ซอยวัดดอนทรายเดอะบีทรีสอร์ททับสแกเนี่ยครับ ที่เราจะไป โอ้ยขับเข้าไปอีกประมาณ4 กิโลครับ โอ้โหทาง ถนนเริ่มไม่ดีแล้ว ทางรถไฟ ถ่ายรูปตรงทางรถไฟไหม ฮะ ถ่ายรูปรถตรงทางรถไฟไหม ฝนมันตกโอ้ย ถึงเลี้ยวอ่ะ ถึงเลี้ยว ทางเข้าที่ไม่น่าเรียกว่าทางเข้า เนี่ย ถึงเลี้ยวเดอะบีทรีสอร์ทก็เชิงอีไปก่อนเลยค่ะแล้วก็ได้ราคาที่ยังไม่ได้ของผมวันนะคะ คงจะได้แล้วเพิ่งจะ7 โมงเอง ถ้าไม่มีคนอ่ะเขาให้เข้าอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยฮะ ติดทะเล ติดจริงๆอ่ะ ติดเลยอ่ะ โอ้ย เดินหลังสวนเนี่ย ถึงสักที นี่ครับ ที่พัก มันจะแบ่งออกเป็น2 โซนนะครับ คือฝั่งขวานี่คือจะเป็นโซนสวนนะฮะ ก็คือไม่มีอะไรครับ ก็คือ เอาโซนทะเลดีกว่าเนี่ยคือฝั่งนี้จะติดทะเลหมดเลย เดินไป ก็คือติดทะเลเลยครับ เดินไม่กี่ก้าวก็คือลงน้ำแล้วนี่ครับแล้วก็รถลงมาจอดตรงนี้นะฮะวิวดีมาก ค่อนข้างจะส่วนตัวเลยครับอะไรเป็นที่พัก
เนี่ยแก่ของจริงเลย ไม่ใช้เท่ากับ ฮะ เอาดึงออกให้หน่อยยังมีเท้า ตัดดีกว่าจะขาดเนียนไกลปะ ไข่จะผูกปันไหนนอกจากมันได้ มาดูในห้องกันดีกว่าตื่นแล้วพี่ไป ภาพแม่งดูกระตุกงั้นเลยวะโอ้มีแอร์2 เตียง ห้อง4 คนคืนละ 2,000 บาท เตียงกันลำบากด้วยคุ้มเนี่ยฮะจากที่พักเดินลงมาเนี่ยแค่นี้เอง ถึงทะเลแล้ว ก็เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นหน่อยครับ50 เมตร แต่จะเป็นร้านอาหารล่ะจะมีทางให้เดินจากทางเข้ามาด้วยนะแต่ผมจะเดินลัดหาดไปครับเร็วไปวะเนี่ยอ๋อบรรยากาศโคตรดีโอ้คนเยอะว่ะเฮ้ยห้องนี้ ห้องนี้ยังไม่โทรค่อยโทรตอนนี้ประมาณ3 โมงเย็นนะแดดไม่มีครึ้มๆหน่อยนี่ครับร้านอาหาร เดินมาแค่นี้เองมาตรงกับวันหยุดด้วยคนค่อนข้างเยอะอยู่ที่ผมเคยมาเมื่อปีก่อนเนี่ยเงียบมากส่วนตัวสุดๆสอยมะพร้าวลงมากินหน่อยฮะไอ้นู่นน่ะโต๊ะริมสุดเลยน้ำขึ้นแล้วนี่หว่าเมื่อเช้าน้ำอยู่นู่น จะล้มจะให้ได้เดินสาย แหมไม่มีไม้กันสั่นนะ เดินนี่กล้องสั่นดิเอาตัวนี้มาล่ะหรือเอาตัวนู้นเลยสุดเลยแล้วชิวจัดอ่ะ นี่เป็นรีสอร์ทข้างๆนะครับแหมละสั่งข้าวกินหน่อยหิวอ่ะ
นี่ฮะ ก็บอกแล้วว่ากุ้งตัวใหญ่ ปิ้งย่างยำเย็นบรรยากาศริมทะเลครับผมแหม่จับจับเอาเลยเอาเลยพี่ทำไปเลย ไม่เดี๋ยวขึ้นเอา โธ่ยังเอาโทรศัพท์มาดิ ถ่ายภาพเดี๋ยวไม่ หอยนมมาไหมเนี่ย หิวอะเราอะเห็นเดินวนหลายรอบแล้วเลยหิวอืมลงไปย่างเขาไหมฮะ ลงไปย่างเขาไหม อยาก ไปเลยไป อยากให้พี่เอาไปย่างตรงนั้นอ่ะแล้วตั้งโต๊ะเหมาะเลยบรรยากาศได้ ฝนตกอ่ะเด็ก นี่ไม่โตก ไงบรรยากาศ เป็นไงสุกไหมกุ้งอ่ะกำลังดี กุ้งจะแกะเสียงนอน อิ่มยังอืมเช็ดกูอีกฝนใช่ไหมเนี่ย ใช่ มีปลาหมึกครบเลยอร่อย มันเหมือนกันจับเอาแถวนี้ เนี่ย ได้เหรอ นี่มีอยู่เคยเจอลูกปลาหมึกเจ๊ยังทิ้งไว้สงสารวิ่งกลับไปบอกกับลูกบอกจำได้แล้วก็เอ๋น้องมา เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ไปดิ ผมพร้อมไปเที่ยวนะ เที่ยวอะไรอะกลับบ้าน ไม่ใช่นะเขาไม่กลับบ้าน หมดเวลาสนุกแล้วเซไป
ระยะทางกับค่าน้ำมันให้ฟังนะครับ คือวิ่งไปกลับทั้งหมดเนี่ยประมาณ750 กิโลเมตรก็ค่าน้ำมันที่ใช้ไปทั้งหมดก็270 บาทผมเติม E20 นะครับน้ำมันจะถูกหน่อยก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับคือก็ไม่ได้จะตัดต่อเก่งหรือหวาอะไรครับก็คือเริ่มจากไม่รู้อะไรเลยก็เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ถ้าคิดว่าน่าจะขึ้นไปทางเหนือครับทางเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปก็จะงักๆหน่อยครับผมไม่เก่งอะไรเลย ไม่เคยทำคลิปเลยเดี๋ยวผมจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ